มาพร้อมสายฝนเลยไอ้สบายใจมึง โอ้ย มาพร้อมสายฝนอะไรไอ้เนี่ย ขันข่อยบ่มาฝนกับบ่มาบ่เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผมมื้อนี้มาทางตลาดบ้านธาตุครับพี่น้องตำบลธาตุอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครครับเปิดทุกวันพฤหัสพี่น้องมาพร้อมกับผ้ากับฝนครับพี่น้องสังกาสังเกิงถอยหน้าถอยหลังอยู่วานหมอลำมูย่านโนรูทำผิดครับแต่ว่ากับบ่แห้งยังที่คาดคิดไว้ครับกับเพราะถ่ายทำได้มีงัวมีควายให้เบิ่งอยู่พี่น้องมื้อนี้ทั้งตลาดบรรทัดก็ได้เอาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับผมได้พาพี่พ่อน้องมาหาเลาะครับเอาราคาสิเป็นยังไงมื้อมากับพายุนี่ราคาสิเป็นยังไงครับพี่น้องพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งน้ำกันครับผมไปครับลุยของเงินเจ้าตัวใดก็ห้อยไฟลัดตัวแล้วแม่นี่บ่แม่สีจำปาบ่ฮึแบบนี้จกตรวจแล้วครับตรวจที่ตลาดในระดับหมอฤทธิ์เนาะเจ้าของตลาดเพิ่นตรวจจกให้แล้วจักเดือนครับในท้อง5 เดือนครับ5 เดือนใส่หยังครับมาใส่สมโตหรือสมหยังสูงเที่ยงแล้วบอกไปเจ้าของเก่าเราบ่นี่ผสมหยังก็ครับไว้นี่เจ้าของเก่าเพิ่นนี่มันสมยังก็บุสมโตหรือสมโตหรือสมใบสมใบนะเนาะสมใบสมหลอดบ่ได้เอาใบมาบ่บ่ได้เอามาสมใบสมหลอดเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใบมาว่าซั่นเจ้าของเก่าเพิ่นอันนี้ปล่อยต้อยห้อยไฟลัดบ่ขายต้อยผมขายต้อยห้อยไฟลัดแม่ท้อง5 เดือนลูกที่ใดครับในท้องนี่ลูก2สูงน่าจะ140อยู่พี่น้องบวกลบลูกที่2ท้องประมาณ5 เดือนเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่45เนาะก็ต่อรองได้เอาลำตัวยาวดีพี่น้องสูงดีโครงสร้างดีอยู่ถ้าเป็นสีแดงนี่ราคาน่าจะไปหลายกว่านี้ครับพี่น้องตรวจที่ตลาดตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องแล้วครับเนาะประกันท้อง5 เดือนเบอร์โทรครับผม062 995 3590หอยไพลัดนะครับเนาะทางเจริญศิลป์มีรถพร้อมส่งครับผมไก่ก็คุยกันได้ต่อรองกันได้ครับพี่น้องเพิ่นเปิดไว้45เด้อพี่น้องไปอุตรดิตถ์ไปอยู่บ่เจ้าแม่สีจำปาครับพี่น้องเนื้อตัวเลิกดีเกี่ยวเป็นบรรทัดฐานเลยก็พอเนาะซูมออะไรขั้นหมอตรวจนี่จังแม่นจกตรวจเรียบร้อยนะครับเนาะตัวนี้ประกันท้องหมอฤทธิ์ประกันท้องให้ถ้าบ่มีก็ไปบีบหำหมอฤทธิ์ฝากของห้อยไพลัดไว้ครับผมคนผู้น้อยๆก็จัดมาใหญ่แต่พ่อมื้อนี้มักแต่ของใหญ่คนน้อยใจใหญ่เป็นจังไดพ่อแม่นี่ท้องหรือจังไดหรือท้องว่างลูกเพิ่นบ่ทันใหญ่เด้แม่ลูกบ่นี่ลูกแม่ใส่แล้วลูกเพิ่นลูกมันใส่แล้วอยู่ข้างไหนนี่โอ้เพิ่นมาบังหมู่อยู่นี่ตัวแม่บ่ตัวแม่น้อยๆนี่เนาะเลยบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามันพื้นแล้วล่ะแม่ลูกตัวแม่เนาะนี่เนาะน้อยๆนี่เป็นลูกที่ไหนเพิ่นพ่อตัวนี้ลูกที่2เปียกฝนเนาะพ่อเนาะถือฝนก็เลยเป็นมันเลยบ่เป็นตะเบิงครับเป็นสีจังซี่แหละพี่น้องมุมๆจักหน่อยแต่ว่าแดงเป็นลูกที่ไหนเพิ่นเนาะลูกที่2แม่ท้องว่างแล้วพี่น้องเพราะว่าลูกน้อยอยู่เอาไปเบิ่งแม่เพิ่นคักๆกันนะใหญ่ๆนาสูงน่าจะ140บวกอยู่พี่น้องน่าจะ145น่าจะได้ครับ145เนาะครับเนาะใหญ่เลิกครับแม่นี่พี่น้องผู้ใดมักแม่ใหญ่ๆครับรอสิทายเบิ่งแผ่นหลังเพิ่นประทันนี่เปิดเท่าไรพ่อชุดนี้แม่ลูกของ90เปิด90 90,000เนาะพ่อเนาะแม่ลูกใหญ่ๆนี่แข้งขาบักใหญ่พี่น้องแม่เพิ่นนี่ลูกกำลังสิดูดนมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
มาทั้งอันนี้กับแม่ลูกของพ่อพันธุ์คือกันเนาะ พ่อพันธุ์คือกัน ตัวนี้แม่ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ เป็นลูกที่ใดมันพ่อตัวผู้ทั้ง ลู นี้ กที่สองเลย ลูกที่สองลูกก็สิสูงน่าจะ115ครับทั้งนั้น แม่เป็นยังไงพ่อตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้ว เขาว่าทับเราได้ทับพ่อเดียวกันก็ตัวนี้แหละ เป็นพ่อตัวบ่พ่อ พ่อโต อ่ะ โต พ่อผสมตัวงัวคอกเดียวกันบ่หรือไง พ่อเดียวกันได้คุณ งัวคอกเดียวกัน ตัวนี้สูงน่าจะ140ครับพี่น้องทับมาแล้วทับตัวได้โดดมาได้เนาะเจ้าของเก่าเข้ามา ผ่านรอบแล้ว ผ่านรอบทับตัวเป็นลูกที่ใดนะท้องพ่อ ถ้าผ่านนี่มันก็เป็นลูกที่สาม ลูกที่3เนาะอยู่ในท้องนี่เปิดเท่าไหร่พ่อชุดนี้ พ่อกัน 90,000ต่อรองเอาเนาะพ่อเนาะแดงๆใหญ่ๆคือกันครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าทั้งพุ่นใหญ่คักง้อคอกเดียวกันเนาะท่านเพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นขายยกคอกบ่นี่ คนยกมาคนนี้สองแม่เท่านี้แหละ มี2แม่ขายออกเบิดเลยเนาะพอพันกับไปเมามาตัวนี้ก็90,000ใหญ่ๆพุ่นก็90,000เอาฝากไปโทรไปนะพ่อ 093 093 713 713 1039 1039พอท้องพันนะครับเนาะ ครับ ทางบานอนนิวาสมีรถส่ง นี่ครับ ไก่ก็คุยกันเนาะพ่อเนาะ พัน อ่า สอง คู่ละโคมละ90,000ครับพี่น้องต่อรองได้อยู่มักโคมตัวผู้ แดงๆใหญ่ๆนั่นนะ มักโคมตัวผู้หรือโคมตัวแม่ก็มาบอกมาคุยมาต่อรองกับพอท้องพันเบิ่งครับเบิ่งแผ่นหลังแม่นี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้หัวนมใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ลูกดูดนมอยู่นี่แม่ลูกบ่ครับนี่เลี้ยงไดคมนี่แม่สาวทั้งสองตัวนี้แม่สาวตัวนี้สูงน่าจะ140บวกครับตัวนี้พี่น้อง145น่าจะได้ย่างดีเนาะครับเนาะบ่มีขาทกขาถอนใหญ่หนาครับตัวนี้ก็ได้พี่น้องแม่สาวกะสิพร้อมผสมแล้วล่ะยังบ่ผสมบ่ครับตอนนี้พี่น้องเอาไปก็ไปทับเอายังบ่ฮอด2 ปีบ่โอ้ก็ยังสิสูงสิใหญ่ได้อีกตัวซั่นนี่จัดของใหญ่มาให้ห้อยเพิ่นมื้อนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะครับแม่สาวใหญ่ๆนี่ ห้อง47ครับ 47เนาะเอาแม่พันธุ์แม่บอกหนาๆเด้อครับเด้อพี่น้องสีก็ใช้ได้อยู่อยู่คอนี่มีด่างหน่อยๆเด้อพี่น้องอยู่ลำคอน่ะด่างหน่อยนึงครับบอกกันไว้เดี๋ยวพี่น้องมาเห็นนั่นตัวงัวเดี๋ยวสิว่าคือบ่บอกกันปัญหาเห็นตัวงัวครับผมก็ธรรมดาครับงัวสาวตื่นตลาดตื่นกล้องแน่ครับนี่แหละพี่น้องคุณยางให้เบิ้งอยู่นี่แหละเครื่องดำเนาะครับเนาะติดโบสให้แล้วเรียบร้อยขอบหูดำนี่แหละแม่สาวนั่นนะ40เท่าไหร่กันละครับตัวนี้47มากระต่อรองเอาเนาะครับเนาะโอ้เงาหางบางใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ผมก็บ่เข้าไปใกล้เพิ่นปานใดเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่สาวครับก็ตื่นตลาดครับผมมักโกงสางใหญ่ๆเนาะเอาเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับสมโตสมหลอดแล้วแต่มักครับพี่น้องแต่ว่าถ้าสมหลอดนี่ก็ใส่ได้ทุกพ่อละครับนี่พี่น้องโค้งสางใหญ่ปานนี้47ต่อรองได้มาทั้งแม่น้อยลงมานี่หัวโล้นตัวนี้เอาผู้ใดมักสไตล์แม่หัวลุ้นๆครับหัวโล้นๆนี่โบดจัดเลยครับแข้งดำหูดำฮอดหนา เครื่องกระดำน้อยเนาะโบดครบเครื่องตัวนี้สูงน่าจะ135ครับพี่น้องแม่สาวตัวนี้เปิดเท่าไรครับแม่สาวตัวนี้36ติงได้ครับ ราคาเบาๆมีน้ำติงเลย นมติง ติง หน่อยหนึงนมเป็นนมหาวันเถาะมีติงเดี๋ยวสิว่านมผู้ลังคนเรื่องนมซีนมหานี่ผู้ลังคนบ่ซีเรียสครับผมกับบ่ซีเรียสเด้อพี่น้องงัวผมก็มีอยู่ก็ให้ลูกให้เต้าคนเฮกได้คนโห ผู้ลังคนก็ว่าแห่งหลายเต้าแห่งดีตัวแห่งได้กินหลายซั่นว่าแต่ว่าผู้ลังคนเพิ่นก็ถามเนาะครับเนาะก็บ่ว่ากันแล้วแต่ผู้มักไผมักมันครับพี่น้องก็บอกกันไว้บอกดีกว่าบ่บอกบัดหามาเห็นตัวจริงก็สิได้
รับรู้รับทราบน้ำกันนะครับว่ามีนมมีติงเด้อมันว่าเอามาเห็นตัวจริงแล้วคือบ่บอกกันสิว่าแม่หัวลุ้นนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้36ครับ36ต่อรองได้แล้วก็แม่นั่น47ต่อรองได้คือกันเอามักตัวใดก็มาเว้ามาคุยเบิ่งเบอร์โทรครับผม063 892 6529หลอดอากาศห้อยหลอดทางอากาศอำนวยนะครับเนาะมีรถส่งครับไก่คุยกันได้เนาะครับเนาะซ้ำใดก็ได้เอาขอบคุณหลายๆห้อยได้2 สาวครับมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมครับผมได้มักแม่หัวโล้นมาจัดตัวนี้นะครับเด้อพี่น้องผู้ใดมักใหญ่ๆไปทั้งคุณครับผมยืนตากฝนวานพระเอกมิวสิกวันนี้ แม่ท้องใบหลอดครบท้องยังล่ะครับตรวจท้องเรียบร้อยฮะมังกรขาวใส่สายเผือกไว้ครับผมใส่ได้โดนปานใดล่ะใส่ได้โดนปานใด4 เดือนครับประมาณ4 เดือนผสมวันที่8 พฤษภาคม 65ประมาณ4 เดือนใส่มังกรขาวเนาะเป็นใบของเป็นใบของโตพี่นั่นแต่ว่าบ่มีหลอดเพชรอันนั้นตัวนี้บ่ครับเป็นน้องบ่นี่วานแม่ลูกบ่แม่นเนาะอันนี้เป็นแม่ลูกครับตัวนี้โอ้อันตัวทั้งนอกนี่เป็นลูกเพชรอันนั้นลูกสาวนี่ลูกใบลูกหลอดลูกเพชรอันนั้นอายุเพิ่นได้หลายปานใดเนาะตัวนี้เนาะประมาณปี4 เดือนปี4 เดือนทั้งในนั่นใส่มังกรขาวครับผมสายเผือก4 เดือนตัวท้องเรียบร้อยแล้วตรวจเรียบร้อยครับสูงการโดยหมอฤทธิ์เจ้าของตลาดนี่เนาะจกอยู่นี่จกตรวจอยู่นี่สูงเท่าไรครับตัวนี้น่าจะ127-28127-28ลูกที่ใดครับในท้องลูกที่3ครับลูกที่3ลูกที่2อีกตัวนึงบ่ได้เอามาอยู่ตัวนี้ลูก2ตัวนี้ลูก3ครับผมลูกมังกรขาวผู้ใดมักสายเผือกเปิดเท่าไรครับชุดนี้เปิดไป75ครับ75,000ครับผมต่อรองได้นิดหน่อยครับแม่ลูกตัวแม่แล้วก็ใส่มังกรขาวไว้แม่นครับ75,000ต่อรองได้เอกสารครบเนาะครับฝากเบอร์โทรครับผม061ครับ427 4495หอยตีนะครับเนาะทางวานอนนิวาสผู้ใดอยากได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องลูกใบลูกหลอดทั้งนอกทั้งในแม่ทั้งลูกครับใบได้ขี้ได้ครับโอ้ประกันถ้าฝนมาตกขี้ให้เมืองอยู่ครับว่าขี้ได้แน่นอนหูเสี่ยงรูปได้ใบได้ขี้ก็ได้ขี้ได้ครับครับผมฝนมาตกผมขี้ให้เมืองอยู่ครับฝนมันตกครับมื้อนี้ครับเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผมฝากของหอยตีไว้ครับควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องฝนตกครับเนาะเริ่มมันผมยังว่าบ่ปานใดอยู่ที่แรกผมยังคิดว่าสิหนักกว่านี้ว่าสิบ่ได้มาครับแม่หูยิงเที่ยงแม่สาวน้อยสูงเท่าใดพ่อตัวนี้สูงประมาณ126-27นี่แหละครับประมาณนี้เนาะครับเนาะเครื่องดำโบดครบเครื่องสาวน้อยหูเชียงใส่เมาไว้ย่างโกโก้เลยพี่น้องเล็บดีเนาะพ่อเนาะFC พ่อบัวเพิ่นว่าทายเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขาให้แน่ว่าซั่นว่าเบิ่งลึงเบิ่งนมซีบ่พ่อครับนมซีFC ผู้อยากเบิ่งคักๆผมจัดให้ครับจัดให้เพิ่นเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่หูเชียงนิ่งๆครับแม่สาวตัวนี้นิ่งเด้อพี่น้องบ่กระโดดกระเดกครับนิ่งครับลูกหลานเลี้ยงกอดข้อไปหากินนาโลดครับโบดจัดเลยพี่น้องตัวนี้ถือฝนก็เป็นสีหดจังหน่อยหนาวทั้งคนทั้งงัวครับโนรูครับโนรูมื้อนี้แข้งขาดีบดจัดนี่เปิดเท่าไรพ่อเปิด30ครับพร้อมส่งครับ 30,000ครับจักโลเนาะพ่อ100 โลส่งฟรีครับ100 กิโลส่งฟรีจัดให้เนาะทีมงานพ่อบัวครับเอาเบอร์โทรครับพ่อครับโอ้ทั้งนี้กับแม่นครับอันนี้แม่ลูกเนาะงัวไทยครับพี่น้องทั้งนี้ครับผู้ใดมางัวไทยครับแม่ลูกตัวผู้สีจำปาเนาะพ่อเนาะเป็นลูกที่ใดเป็นพ่อตัวนี้มันเป็นลูกที่2ประมาณลูกที่บ่2กับ3เนาะพ่อเนาะขาดน้ำเลี้ยงนะครับก็ธรรมดาครับส่วนมากคนเลี้ยงงัวไทยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลี้ยงตามธรรมชาติช่วงนี้ก็มองเลี้ยงมองยังก็บ่ปานใดคนลามก็สิเป็นลามลืมนี่ล่ะ แม่ลูกตัวผู้ลูกคักๆแน่ๆดูดนมอยู่นี่เปิดเท่าไรพ่อเปิดไว้26พร้อมส่งครับ26ครับพร้อมส่ง100 กิโลส่งฟรีคือกันครับ100 กิโลส่งฟรีผู้ใดอยากได้งัวไทยราคาเบาๆครับพี่น้องได้แม่ลูก26
ทรงต่อได้บ่พ่อนี่ คันต่อกะสิได้กะสิบ่ได้เล็กๆน้อยๆแล้วครับเป็นเงินร้อย คุยกันจักหน่อยเนาะครับเนาะพอได้เว้ากันจักหน่อย เว้ากัน นี่แหละครับงัวไทยแม่เพิ่นนี่สูงอยู่ประมาณน่าจะ126ประมาณนี่แหละพี่น้องงัวไทยครับราคาเบาๆ26ให้เพิ่นเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขามัน 100กิโลส่งฟรีทั้งแม่นี่แข้งขาดีเนาะพ่อเนาะ ครับ บ่มีขาโถขาถอนประกันแข้งขาให้ ประกันหมด แม่นี่ท้องว่างหรือทับมาแล้วเนาะพ่อเนาะ คิดว่าเป็นท้องว่างล่ะครับ แม่ท้องว่างเนาะ ครับ เอาไปก็ไปทับไปสมเอาสีดยูกสีดยาจักหน่อยพี่น้อง ครับ อ่า ฉีดยาแน่ ฉีดยา แน่ฉีดยาบำรุงเข้าไป ครับ ตึ๊บรถดอกกิน อ่า ดีโพด ทั้งกินยานี่บ่ต้องห่วงหรอก กินนมอยู่ ครับ ครับ ทั้งกินยาบ่ต้องห่วงหรอกพี่น้องงัวไทยเลี้ยงง่าย ครับ เอาราคาเบาๆเนาะพ่อเนาะ26 ครับ ครับผมฝากของพ่อบัวพ่อเอาต่อติ้งไว้ครับผมผมถามเบอร์โทรหรือบ่ฮะ ยังครับ เอาเบอร์โทรครับผม ครับ080 080 602 602 8663 8663 ครับ พ่อบัวเนาะพ่ออบตติ้ง ครับ ทีมงานนี่เชื่อถือได้ครับผมมักก็มาคุยมาต่อรองกันเบิ่งมีแม่สาวครับ ครับ แม่ลูกเนาะมื้อนี้เนาะ ครับ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อครับผมห้อยสำเร็จได้มา4ตัวเพิ่นเป็นแม่ลูกบ่หรือจังใด แม่ลูกครับ อันนี้3ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้ซื้อฝากมาดอกอันนี้ โอ้ตัวนั้นบ่แม่นเนาะ ครับ ตัวนั้น แม่ ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ ตั ตัว ว แม่ นี้ ครับแม่ ตัวแม่เนาะ นอนอยู่นี่กับแม่ 4แม่ ครับ อืม ขนาดลูกสติงเล่นี่ โอ้โธ่ลูกสติงเล่บ่นี่ ลูกสติงเล่ นี่พี่น้อง ตัวแม่คือกัน ก็เจ้าว่าสติงเล่ต้องดังพี่น้อง มีใบพร้อมมีใบ เออ เกิด มีดังๆอยู่หัวนี่ ลูกสติงเล่ตัวแม่ ตัวแม่ครับ สาวน้อยลูกสติงเล่พี่น้องได้ ได้เดือนปลายครับ เดือนกว่าเนาะครับเนาะตัวนี้ มือ แม่เพิ่นเนาะตัวนี้ ครับแม่เพิ่น เบิ่งแม่เพิ่นทรงลูกหนาครับ สาวน้อย ลูกสติงเล่หนาๆครับตัวนี้ นะเพิ่นส่งลูกดีอยู่ ครับ เป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะลูกสติงเล่ ลูกสติงเล่เป็นลูกที่สองครับ ลูกที่สอง นั่นลูกแรกที่ยืนอยู่ลูกแรก โอ้ตัว ครับ สูงถ่วมแม่อยู่นี่ ทุ่มท่วมแม่ ลูกแรก ครับลูกแรก สูงถ่วมแม่อยู่นี่แม่สาวน้อยตัวนี้สิสูงอยู่ประมาณ125ครับพี่น้องทั้งแม่เพิ่นนี่ก็สิสูงอยู่ประมาณ115ประมาณนี้แหละพี่น้องแม่เพิ่นคือสิท้องว่างอยู่เนาะ ท้องว่าง อ่า ธรรมดาครับเพิ่นหวงลูกเพิ่นมีงัวยางมาเหรียญน้ำเพิ่นก็เลยหวงลูกเพิ่นเขาเปิดจังไดครับเปิดชุด3เลยบ่ ครับเปิดชุด3เลย ได้3 สาวเนาะ ครับ3สาว 3 สาวแม่ลูกครับพี่น้อง หรือสิบวกนั่นก็ได้ เอาชุดบวก4ก็ได้ครับ 4ชุด4น่ะเขาเปิดไว้เท่าใดชุด4 ชุด4นี่เปิดไว้80ครับ 80,000เนาะ ครับเอื้นไปเอื้น เป็นราคาห้อง ราคาห้อง 4ตัว80,000 ครับ เฉลี่ยแล้วก็ถือตัวละ20,000ต่อรองได้ ครับ ยัง บัดนี้ ต่อรองได้ บัดนี้ชุด3นี่เท่าใดครับชุด3 ชุด3นี่ก็เอื้นอยู่70,000เนาะ ครับผม แยกตัวนั้นไปแยกตัวนั้นไปมื้อประมาณ มื้อหนึง เออ ถ้าตัวเดียวนี่เท่าไหร่ ตัวเดียวก็15,000ครับ 15,000เนาะก็มาต่อรองเบิ่งต่อรองได้ เพราะว่าถ้าแยกมันก็อาจจะแพงขึ้นจังหน่อยเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับการไปส่งไปยังความน้อยเนาะ แม่น แต่ว่าถ้าเปิดโฮมๆกันไปมันก็ไปส่งหมองเดียวราคามันก็สิได้ถูกลงพี่น้อง ราคาก็ได้ถือ ครับผม เพิ่นก็เป็นลูกดีอยู่แต่ว่าเพิ่นขาดนมหั่นนะ ขาดนม ขาดน้ำเลี้ยงว่าซั่นเถอะ ขาดนมเลี้ยงขาด แม่ นเพราะว่าเขาเจ้าแยกแม่มันออกแล้วผมเลยซื้อลูกมันไว้ ครับเอา4 สาวเปิดที่ 80,000 ครับ อยากยกหรืออยากแยกหรืออยากเอาแต่ชุด3หรืออยากเอาชุด4ก็มาคุยกันเบิ่งหอยสำเร็จเบอร์โทรครับผม 092 092 318 318 2213 2213หอยสำเร็จทางวานอนนะครับเนาะ ผม มีรถพร้อมส่งโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ จะแม่นดีห้อยดีก็ได้ขนมมา อิ่ม ขอบคุณหลายๆครับผม ครับ หอยสำเร็จทางวานอนนิวาสเด้อพี่น้องฝากของหอยสำเร็จไว้ครับผม นี่แต่ตัวแม่ ชุด3ชุด4อยากยกหรืออยากแยกก็มาคุยกันเบิ่ง3 สาว4 สาวครับทั้งลูกสติงเล่นี่มีใบมีหลอดปฏิครับนี่ มีครับมี อ่า ใบเกิดอยู่ได้ มีใบเอามาเบิ่งจักหน่อยนะครับ
โอ้นี่เนาะครับเนาะ ครับ ใบของใบเกิดของสาวน้อยตัวนั้นวันที่คลอดเพิ่น วันที่ มื้อใด คลอดวันที่คลอด วันที่9หน่อยทั้งใดทั้งหนาทั้งอันหัวทั้งหาง วันที่คลอด9สิงหา ครับ 65นี่พี่น้องนี่เนาะใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อใบหลอดครบครับสาวน้อยสติงเล่ตัวนี้ สาวน้อยสติงเล่ใบหลอดครบเกิดเดือนสิงหาครับพี่น้องตัวนี้สิงหา65สิงหากันยาก็ประมาณเดือนกว่า เดือนหน่อย ครับผม เอาผู้ใดอยากได้ลูกสติงเล่ครับราคาเบาๆมาบอกมาคุยมาต่อรองกันเบิ้งฝากของห้อยสำเร็จไว้ครับเอาขอบคุณหลายๆห้อย สวัสดี ครับผม งงามครับงงาม เอางัวงามปิดคลิปกันนะพี่น้อง งงามปิดคลิป โอ้คือกินยาดีไทยละแม่สมแล้วหรือท้องว่างครับตัวนี้ สมแล้วครับสมแล้ว ครับแล้ว ตรวจแล้วเรียบร้อยครับ ทานแล้วตรวจแล้วเรียบร้อยแล้วใส่หยังเข้ามาในท้อง สมโตครับ สมตัวตรวจท้องเรียบร้อยจักเดือนครับ ไว้3 เดือนปลายเลยเด้อครับ 3 เดือนกว่า ครับ สมตัวเป็นบามันเนาะครับ ป เนาะ ระมาณครับประมาณ บามันแดงสูงอยู่ประมาณน่าจะ140อยู่ครับพี่น้องไทยน่าจะได้ใกล้เคียงครับตัวนี้ เป็นลูกที่ใดในท้อง ลูก ห้อย ประมาณลูกที่3นี่นะ ประมาณลูกที่ ครับ สาม ลูกที่3ครับ ครับผมประกันท้องเนาะครับ ป เนาะ ระกันท้องครับประกันท้อง ประกันท้อง ขาทกขาห่านประกันครับ แข้งขาดีพร้อมประกันท้องประกันแข้งขาพร้อมพี่น้อง กินยาดีพร้อมครับ ประกันกินยาดีพร้อม แม่ท้องประกันท้อง เปิดเท่าไรครับตัวนี้ เปิด32,500ครับ 32,500 ครับ ราคาเบาๆเนาะ ราคา แม่ เบาๆครับเกษตรกรครับ แม่ประกันท้องเด้อพี่น้อง32,500โอ้ยสุดยอดเด้อกินยาบ่ต้องเอาเมื่อง่ายดอกมื้อนี่ปล่อยไปนี่ กินยายิ้มบงลองยังเอาเมื่อ32,500ต่อได้ป่ะครับนี่ราคานี่ ก็ได้อยู่ครับ ยังคุยกันได้เนาะครับ ครั เนาะ บผม ฝากนะครับเบอร์โทร 082 082 531 531 8257 8257 ครับผม หอยต้อมเนาะครับ ครั เนาะ บผม มีรถพร้อมส่ง ครับผม ไก่คุยกันได้ ครับผม ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม ครับ ฝากแม่ประกันท้องของหอยต้อมไว้ครับผม32,500ครับมาต่อรองเบิงคุยกันได้อยู่พี่น้องฟ้าฝนกะเที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่พี่น้องกะงัวกะเลยบ่หลายปานใดแต่ว่าก็ถือว่าได้เบิ่งได้ชมได้ต่อรองอยู่ดอกพี่น้องกะฝากตลาดโคกระบือบ้านธาตุไว้ครับพี่น้องเปิดทุกวันพฤหัสครับมาพบมาพ้อกันได้อย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขายงัวนายห้อยหรือว่าไทยบ้านก็ตามฝากของตลาดบ้านธาตุไว้ครับผมโปรโมชั่นเพิ่นก็คือเก่าครับช่วงนี้จกตรวจให้ฟรีครับตรวจงัวตรวจควายตรวจท้องครับผู้ใดอยากเอาชัวร์มาตรวจท้องให้หมอฤทธิ์เพิ่นจกเพิ่นตรวจให้เบิ่งจกตรวจฟรีให้ฮอดปีใหม่ครับถึงสิ้นปีใหม่เป็นโปรโมชั่นของตลาดเพิ่นฝากพี่ฝากน้องไว้ครับมาพบมาพอกันคือเก่าทุกวันพฤหัสครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ